สวัสดีครับผมชื่อนายธเนศ พลดำรงชาติเลขที่1ห้อง E2/7 วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้กล่องรับสัญญาณเข้ากับทีวีครับขอเชิญรับชมได้เลยอันดับแรกทำการเตรียมกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์มาครับแล้วทำการต่อสายสีเข้าหลังทีวีตามสีที่กำหนดครับ3. ทำการเปิดทีวีแล้วทำการเปิดปุ่มกล่องรับสัญญาณครับแล้วทำการกดรีโมททีวีคำว่า AV 1 ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมนายธเนศ พลดำรงชาติห้อง E2/7 เลขที่1ขอบคุณครับ